แอมป์จิ๋ว800 วัตต์รุ่นใหม่ของทาง Wuxi Audio ในชื่อรุ่นว่า ZK-APTX2 เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากตัว APTX1 โดยเพิ่มกำลังขับขึ้นมาเป็นเท่าตัวแต่ว่าลูกเล่นยังคงเด็ดเหมือนเดิมราคา 2,200 บาทแต่จะแจ่มไหมไปดูกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันแมวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแอมจิ๋วครับโดยแอมจิ๋วที่ผมนำมารีวิวจะเป็นแอมจิ๋วรุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Wuxi Audio ในชื่อรุ่นว่า ZK-APTX2 โดยรุ่น APTX2 เขาก็จะเป็นรุ่นที่ต่อยอดจากตัว APTX1 นะครับโดยเขาจะเพิ่มกำลังขับขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยนะจาก APTX1 มีแค่400 วัตต์นะครับแต่ว่า APTX2 มีให้สูงสุดถึง800 วัตต์เลยนะแล้วก็ยังคงเป็นแอมจิ๋วแบบว่า 2.1เหมือนเดิมครับโดยกำลังขับเขาจะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับช่องลำโพงขวาก็จะขับได้สูงสุดอยู่ที่200 วัตต์นะแล้วก็ในส่วนตัวช่องลำโพงซ้ายก็จะขับได้สูงสุดอยู่ที่200 วัตต์เช่นกันครับในส่วนตัวซับวูฟเฟอร์ก็จะขับได้สูงสุดอยู่ที่400 วัตต์เลยครับก็ถือว่าเป็นกำลังขับที่จัดหนักจัดเต็มมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เขาไม่ใช่ว่าเพิ่มแค่กำลังขับนะเขายังคงให้ลูกเล่นแพรวๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพิ่มเติมบางอย่างขึ้นมาด้วยอย่างแรกที่เขามีเหมือนเดิมก็จะเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธ QCC 3034เขาก็ใส่มาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับอย่างที่2ก็จะเป็นช่องต่ออุปกรณ์เสริมอย่างพวกช่องต่อปีไม้ปีโทนหรือว่าตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกเขาก็ยังคงมีมาให้นะอย่างที่3ก็จะเป็นในส่วนของการถอดเปลี่ยนแอมป์เพื่อจูนแต่งสัญญาณเสียงเขาก็มีมาให้เหมือนตัว APTX1 เลยนะครับคุณสามารถจูนเสียงกลางเสียงแหลมให้มันดีมากขึ้นให้มันเปลี่ยนโทนจากโทนใสเป็นอุ่นจากโทนอุ่นเป็นใสให้รายละเอียดมันแพรวพาวมากขึ้นคุณก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์คุณก็สามารถจูนซับให้มันมีความละมุนให้มันมีความสนุกได้ดั่งใจเลยนะถ้าคุณหาออฟแอมเบอร์ดีๆมาใส่นะครับอย่างที่4นะครับจะเป็นในส่วนของตัวช่องซับเอาที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับตัว APTX1 เขาจะไม่มีมาให้นะคุณต้องไปจัมป์ใต้บอร์ดเอาเองนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงแล้ว APTX2 เขาใส่มาให้แล้วนะครับผมคุณไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากต่อแค่แจ็ค3พินออกไปใส่ไอตัวแอมขับซับแยกเขาก็แบบว่ามีมาให้เสร็จสับนะครับผมคุณไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากเหมือนตัว APTX1 แล้วก็ถือว่าแก้ปัญหาของตัว APTX1 มาระดับหนึ่งเลยนะประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องลูกเล่นที่เขาให้มาแบบว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วก็เพิ่มเติมจากตัว APTX1 ครับโอเคในส่วนตัวราคาของรุ่น APTX2 นะครับเขาก็จะมีราคาอยู่ประมาณสัก 2,200 บาทถึง 2,300 บาทแล้วแต่รุ่นนะครับซึ่งเขาจะมีอยู่2รุ่นนะรุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นที่ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับรุ่นที่2ก็จะเป็นรุ่นที่เขาย้ายปุ่มมาจากโรงงานคุณก็เลือกซื้อดูกันแล้วกันนะครับราคามันจะต่างกันประมาณสัก100นะแต่ว่ารุ่นที่ผมได้มาณตรงนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่นที่ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะโอเคครับมาดูในส่วนของหน้าตาตัวกล่องเลยนะครับหน้าตาตัวกล่องก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาแล้วก็ไม่ได้สกรีนอะไรมาให้เลยนะติดแค่สติกเกอร์บ่งบอกชื่อรุ่นนะครับแล้วก็บ่งบอกว่าเป็นแอมป์จิ๋วแบบ 2.1 Channel มีกำลังขับ200 วัตต์บวก200 วัตต์บวก400 วัตต์นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มากันเลยครับอย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวถุงของแถมนะครับเขาก็จะอยู่ในถุงซิปล็อกแบบนี้นะเขาก็จะให้ปุ่ม Volume VR มาอยู่5ปุ่มนะครับแล้วก็เป็นชุดตัวน็อตเอาไว้ขันตัวปุ่มยึดกับตัวแผ่นเพจนะครับผมเพราะว่าไอตัวแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเขาจะไม่มีแผ่นเพจด้านหน้ามาให้ครับคุณต้องเอาไปลงกับไอตัวแผ่นเพจของคุณเอาเองนะครับประมาณนี้แล้วก็อย่างต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วเลยนะครับผมจะอยู่ในถุงกันกระแทกแบบนี้เลยนะก็มีให้แค่นี้นะครับราคาสูงแต่ว่าไอตัวกล่องไม่ได้มีความแบบว่าอลังการอะไรใดๆเลยเหมือนในตัวZK-AS21P นะครับตัว AS21P ยังอลังการกว่านี้เลยนะอันนี้ก็คือหน้าตาของตัวแอมป์จิ๋วนะครับก็ถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะ
ผมว่าใหญ่เท่ากับไอตัว ZK-A21P เลยนะครับในส่วนของตัวขนาด Dimension ก็ตามรูปเลยในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะพูดหลักๆอยู่4เรื่องนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานครับอย่างที่2ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่เขาให้มานะครับว่าเขาให้ IC ขยายมาเป็นเบอร์ไหนอย่างที่3ก็จะเป็นในส่วนของลูกเล่นพิเศษที่เขามีมาให้ครับว่าใช้งานยังไงมีอะไรมาให้บ้างอย่างที่4ก็จะเป็นในส่วนของการเทสเสียงเพลงครับผมก็จะเอาไปประกอบกับพวกตู้ลำโพงแล้วก็จะเอาไปเทสเสียงให้ฟังครับว่าเอกลักษณ์ของเสียงแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยจะออกมาประมาณไหนครับผมก็จะพูดอยู่4เรื่องหลักๆประมาณนี้ครับโอเคครับมาดูเรื่องที่1กันเลยนะครับเรื่องฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานโดยเรื่องแรกที่ผมจะพูดก็จะเป็นในส่วนของการ input สัญญาณครับซึ่งแอมป์จิ๋วตัวนี้รองรับการ input สัญญาณได้อยู่แค่2ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธครับเขาจะใช้ชิปบลูทูธของทาง Qualcomm นะในรหัส QCC 3034นะครับโดยตัว QCC 3034เขาก็จะรองรับตัวโคเด็กที่เป็น aptX HD นะครับผมก็ถือว่ามีให้ได้ใช้งานแบบว่าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะครับผมคุณไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อโมดูลแยกมาต่อเพิ่มเลยนะแต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับราคานี้ผมมองว่าน่าจะให้ตัว QCC 5125มาให้ครับเพราะว่าไอตัว QCC 5125เขารองรับตัว LDAC ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของตัวเวอร์ชันบลูทูธของ QCC 3034นะครับมันจะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 เองนะแล้วก็ข้างๆตัวชิปบลูทูธนะครับเขาจะให้ชิป DAC มาด้วยนะครับซึ่งชิป DAC ก็จะเป็นของทาง PCM ครับในรหัส 5012A ครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสาสัญญาณติดเครื่องเขาก็มีมาให้ด้วยนะครับคุณไม่ต้องไปต่อเสาอากาศแยกนะแต่ว่าถ้าหากคุณอยากได้การรับไอตัวระยะสัญญาณที่ไกลมากขึ้นแล้วก็ไม่อับสัญญาณเมื่อเอาไปใส่ในตู้นะครับเขาก็มีตัวช่องต่อเสาสัญญาณอะเทนามาให้ด้วยนะครับคุณก็ไปซื้อแค่เสาสัญญาณมาต่อช่องนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือการ Input ช่องทางแรกนะแล้วก็การ Input ช่องทางที่2จะอยู่ตรงนี้นะครับโดยเขาจะเป็นแจ็ค AUX แบบ 3.5 มิลนะก็ต่อสัญญาณจากพวกมือถือคอมพิวเตอร์จากมิกเซอร์มาเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับโดยการสลับโหมดของแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับเขาจะไม่มีปุ่มสลับโหมดมาให้นะอันนี้น่าเสียดายมากนะครับผมเวลาคุณจะสลับโหมดอย่างเงี้ยสมมุติว่าคุณต่อไอตัว AUX กับตัวบลูทูธทิ้งไว้นะครับแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยมันจะเลือกใช้งานตัวบลูทูธก่อนนะครับถ้าหากว่าคุณอยากใช้งานไอตัว AUX คุณก็ต้องมายกเลิกบลูทูธก่อนมันถึงจะใช้งานได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างตรงนี้นะเขาก็มีไอตัวขาจัมป์ให้เชื่อมต่อปุ่มนะครับผมเขาจะมีขา1ที่เป็นขาคอมขา2เป็นขาเพย์พอดขา3เป็นไอตัวเปลี่ยนเพลงนะครับผมที่เป็นถอยหลังเพลงแล้วก็ลดเสียงจะอยู่ปุ่มเดียวกันปุ่มที่4ก็จะเป็นเลือกเพลงถัดไปแล้วก็เป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะครับซึ่งวิธีการต่อก็ตามไดอะแกรมข้างๆนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวช่องทางที่3นะครับถ้ามันจะมีนะเนี่ยเขาจะให้ตัว4จุดมานะครับซึ่ง4จุดตรงเนี้ยผมเดาว่าน่าจะเป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมต่อไอตัวช่อง USB นะครับผมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกขานะว่าขาไหนเป็นขาไหนนะครับแต่ผมเดาว่าน่าจะเหมือนไอตัว aptX 1เลยนะแล้วก็ไอตัวด้านล่างตรงนี้นะครับผมเขาจะมีเป็นตัวจุดจัมป์3พินมาให้นะครับซึ่งถ้าคุณเอาไปลงไอตัวตู้แล้วเอาไปเชื่อมต่อตัวหน้าเพจนะครับถ้าหากว่าปกติเราต้องมาเชื่อมต่อขา AUX ใช่ไหมครับแต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะครับด้านล่างเขาจะมีจุด3พินให้นะครับมันก็คืออันเดียวกับ AUX นะครับผมแต่ว่าเขาจะทำเป็นจุด3พินมาให้นะครับตรงนี้มันจะเป็น RL แล้วก็กราวนะไม่ต้องไปจัมป์กับไอตัว AUX นะครับมาจัมป์ด้านล่างเอาได้เลยนะก็ถือว่าให้จุดมาค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับแต่ผมมองว่าเขาน่าจะให้ตัวช่อง3พินมาก็มันจะดีกว่านี้มากเลยนะครับผมในส่วนของการอินพุตสัญญาณก็มีประมาณนี้แหละโอเคครับถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวฟอนต์พาเนลกันเลยนะครับฟอนต์พาเนลก็จะเป็นจุดที่ปุ่ม Volume VR เขาอยู่กันนะครับเพื่อเอาไว้ปรับ EQ ต่างๆเนาะ
โดย2ปุ่มนี้จะเป็นของลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับปุ่มนี้จะเอาไว้ปรับ Frequency EQ ของซับวูฟเฟอร์นะครับผมเอาไว้ปรับความนุ่มความแข็งของตัวลำโพงซับปุ่มนี้ก็เอาไว้ปรับความดังของตัวลำโพงซับนะครับส่วน2ปุ่มนี้จะเป็นของ IL Channel นะปุ่มนี้จะเอาไว้ปรับเสียงแหลมปุ่มนี้จะเอาไว้ปรับเสียงเบสส่วนปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่ม Main Volume นะครับเอาไว้ปรับความดังโดยรวมของตัว IL Channel แล้วก็ตัวลำโพงซับนะแล้วก็ปุ่ม Main Volume เขาจะเป็นปุ่มป๊อกแป๊กนะครับผมเอาไว้เปิดปิดภายในตัวด้วยประมาณนี้ครับแล้วก็ข้างๆตัวปุ่ม Volume นะครับจะมีไฟ LED แสดงสถานะให้ด้วยนะแต่ว่าปุ่ม Volume เขาจะไม่สามารถกดลงไปได้นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะแล้วก็ในส่วนของตัวจุดจัมป์กาวจะอยู่ตรงนี้นะครับเผื่อว่าใครจะจัมป์กาวเอาไปติดกับตัวหน้าเพจนะแล้วก็เขาจะมีไฟ LED สถานะ Fault ให้ตรงหนึ่งนะครับผมซึ่งตัวไฟ LED สถานะ Fault เนี่ยมันจะสว่างมันจะติดก็ต่อเมื่อแอมป์จิ๋วของคุณมีปัญหานะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาการตัดเมื่อความต้านทานต่ำเกินความร้อนสูงเกินหรือว่ามี IC ตัวไหนช็อตนะครับมันจะติดแล้วก็มันจะสว่างขึ้นมานะถ้าหากใช้ได้ปกติมันต้องไม่ติดนะครับผมถ้าหากว่ามันแดงขึ้นมาแสดงว่ามันมีปัญหานะอันนี้บอกให้เข้าใจนะครับผมถ้าหากว่าใครสงสัยว่าแอมป์จิ๋วของคุณทำไมมันมีอาการเสียงตัดหรือว่าเสียงสะดุดหรือว่าดับไปเลยนะครับผมคุณต้องมาดูตัวไฟสถานะฟอลต์ตรงนี้ดีๆนะครับถ้าหากมันติดแสดงว่ามันมีปัญหาตรงใดก็ตรงหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตัวฟอนต์พาเนลโอเคครับเรามาดูในส่วนของตัว Back I/O Panel กันนะครับซึ่ง Back I/O Panel ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเข้ากับตัวแอมป์จิ๋วของเรานะเดี๋ยวผมจะไล่จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาให้ดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสาอากาศบลูทูธภายในเครื่องนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อเสาอากาศบลูทูธภายนอกนะอันนี้ก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อตัว Input แบบ AUX 3.5 มิลนะครับส่วน Terminal ตรงนี้จะเป็นช่องเชื่อมต่อตัวชุดลำโพงแล้วก็ชุดไฟเลี้ยงนะฝั่งซ้ายเนี่ยจะไว้เชื่อมต่อตัวชุดลำโพงนะครับที่เขาเขียนว่าสปีกเกอร์นะคู่นี้ก็เอาไว้เชื่อมต่อตัวช่องลำโพงด้านขวาคู่นี้เอาไว้เชื่อมต่อช่องลำโพงด้านซ้ายคู่นี้เอาไว้เชื่อมต่อตัวช่องลำโพงซับนะครับซึ่งช่องลำโพงขวาแล้วก็ช่องลำโพงซ้ายเขาจะรองรับที่4โอห์มขึ้นไปนะครับส่วนช่องลำโพงซับเขาก็จะรองรับที่2โอห์มขึ้นไปนะแล้วก็ในส่วนตัว2ช่องขวาสุดนะครับจะเป็นช่องเชื่อมต่อตัวไฟเลี้ยงบวกลบครับซึ่งเขาจะสามารถเชื่อมต่อที่เป็นสายไฟตรงนี้นะแล้วก็จะมีช่องเชื่อมต่อที่เป็นแจ็ค DC ตรงนี้ให้ด้วยนะครับซึ่งแจ็ค DC ตรงนี้จะเป็นแบบ Go Page ด้วยนะแล้วก็จะเป็นขนาด 5.5 คูณ 2.5 นะครับผมเวลาคุณจะซื้อแจ็คมาใช้งานคุณก็ต้องดูดีๆนะถ้าหากว่าคุณจะไม่ต่อแจ็คก็ได้นะครับคุณมาต่อเข้าตัวเทอร์มินอลตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยงที่เขารองรับนะเขาก็จะรองรับไฟเลี้ยงที่เป็น DC บวกลบนะครับตั้งแต่ย่าน15โวลต์ถึง40โวลต์เลยนะแล้วก็ใต้ตัวแจ็ค DC นะครับเขาก็จะมีตัวขั้วให้ด้วยนะบวกลบให้บางดีมากนะครับเพราะว่าบางทีเราไปลงในตู้เราก็ไม่ได้ต่อเข้าตัวเทอร์มินอลตรงนี้เราก็สามารถจัมป์นี่นะครับผมบัตรกีผ่านในตัวขั้วของแจ็ค DC ตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีงามมากนะประมาณนี้ครับสำหรับตัว Back I/O Panel โอเคครับในส่วนของการใช้งานพื้นฐานก็มีประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นแอมป์จิ๋วตัวหนึ่งเลยที่ใช้งานไม่ได้ยากนะครับใช้งานเหมือนแอมป์จิ๋วทั่วไปนะครับผมการใช้งานเหมือนพวก TB21 เหมือน HT21 เหมือน AS21 เลยนะครับไม่ได้มีอะไรที่แปลกตามากกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีบางจุดที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นตัวไฟสถานะ Fault นะครับผมที่จะมีให้เหมือนตัว APX แล้วก็จะมีช่องเชื่อมต่อตัวเนี่ยนะครับผมตัวปุ่มเอาไว้ปรับในส่วนของตัวเลือกเพลงไปหน้าถอยหลังเพิ่มลดเสียงเพย์พอดนะครับผมเขาจะมีแยกให้มันจะไม่เหมือนพวกแอมป์จิ๋วของทางวูชิรุ่นทั่วๆไปนะครับซึ่งตัวนี้มันจะคล้ายๆตัวZK APTX 1นะครับผมประมาณนั้นเลยครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปถอดฮีทซิงค์แล้วก็จะแกะตัว IC ขยายให้ดูข้างในนะครับผมเพราะว่าเราจะไปเริ่มต้นที่หัวข้อถัดไปนั่นก็คือการดูคอมโพเนนต์ครับโอเคครับผมก็ได้ทำการถอดฮีทซิงค์ออกมาเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของตัวฮีทซิงค์นะเป็นฮีทซิงค์สีดำนะครับผมน่าจะเป็นสีแบบว่าอะโนไดซ์มาด้วยตัวฮีทซิงค์ก็มีความใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีความหนาความหนักระดับหนึ่งด้วยเช่นกันบนฮีทซิงค์ก็มีพัดลม12โวลต์ให้ตัวหนึ่งนะ
ก็ถือว่าเอาอยู่สบายๆนะครับเพราะว่าไอฮีทซิงค์ตัวเนี้ยอยู่บนตัว AS21P ครับซึ่ง AS21P มีกำลังขับมากกว่าตัวนี้นะครับตัวนั้นเนี่ยมีมากสุดถึง 1,200 วัตต์มันก็สามารถเอาอยู่นะครับซึ่งเอามาใช้กับไอตัวแอมป์จิ๋ว800 วัตต์มันอยู่แน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว IC ขยายกันเลยนะครับในส่วนของตัว IC ขยายเขาจะให้มาอยู่2ตัวนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะซึ่งทั้ง2ตัวก็จะแยกหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนครับตัวขวาเขาจะต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอเอาไปขับในส่วนตัว IL Channel ส่วนตัวซ้ายเขาจะต่อวงจรมาเป็นโมโนเอาไปขับในส่วนตัว Subwoofer ครับซึ่ง IC ทั้ง2ตัวก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับจะเป็นเบอร์ TPA 3223ครับซึ่ง TPA 3223ก็ใช้อยู่บนแอมป์จิ๋วที่ผมรีวิวไป2ตัวนะตัวแรกก็จะเป็นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองนะครับตัวที่2ก็จะเป็นตัว JPS J801 นะครับผมแต่ว่าทาง Wuxi ก็เพิ่งเลือกใช้ IC เบอร์นี้กับแอมป์จิ๋วตัวเองเป็นตัวแรกนะครับก็รุ่น aptX 2 ตัวนี้แหละเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Data Sheet ของ IC เบอร์นี้กันเลยนะครับIC เบอร์ TPA 3223นะครับจะเป็น IC ของทางบริษัท TI หรือว่า Texas Instruments ครับก็เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกานะไม่ใช่ IC ของทางจีนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกำลังขับของ IC เบอร์นี้กันเลยนะครับดูที่ค่าความเพี้ยน 10% กันก่อนนะในส่วนของตัวสเตอริโอนะครับถ้าหากว่าคุณต่อวงจรของ IC เนี่ยเป็นสเตอริโอแล้วก็เอาไปลงที่4โอห์มนะครับก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ข้างละ200 วัตต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าIC ตัวเนี้ยต่อวงจรเป็นโมโนแล้วก็ไปขับที่3โอห์มนะครับก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่300 วัตต์ครับแล้วก็ถ้าหากว่า IC เบอร์นี้ต่อวงจรมาเป็นโมโนเช่นกันนะครับแล้วก็ไปขับที่2โอห์มก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่400 วัตต์425 วัตต์เลยนะแล้วก็เรามาดูที่ค่าความเพี้ยน 1% กันเลยนะครับที่ค่าความเพี้ยน 1% ก็จะได้กำลังขับที่ลดลงมาจากเดิมนะครับแต่ว่าจะได้ค่าความเพี้ยนที่น้อยกว่าเดิมนะถ้าหากว่าไอตัว IC ตัวนี้นะครับผมต่อวงจรเป็นสเตอริโอแล้วก็ไปขับที่4โอห์มก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ170 วัตต์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว IC วันนี้ถ้าหากว่าต่อวงจรมาเป็นโมโนแล้วก็ไปขับที่2โอห์มก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่325 วัตต์ครับก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าเป็นค่าความเพี้ยน 1% นะกำลังขับมันก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมไม่ได้น้อยเลยนะสเตอริโอข้างละ170แล้วก็ในส่วนของตัวโมโนก็ได้ตั้ง325 วัตต์เลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะในส่วนของตัวกำลังไฟที่ IC เบอร์นี้เขารองรับนะครับผมเขาจะรองรับแรงดันอยู่ที่10 โวลต์ถึง 4.2 โวลต์ครับแต่ว่าในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมก็จะเซตไฟมาที่15 โวลต์ถึง 40 โวลต์ครับแล้วก็ใช้ไม่เกินนี้นะแต่ว่าถ้าหากคุณอยากได้กำลังขับแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับคุณก็ต้องใช้ไฟเลี้ยงที่มันสูงๆนะเดี๋ยวผมจะมีกราฟให้ดูครับซึ่ง2กราฟนี้จะเป็นของ IL Channel นะกราฟซ้ายก็จะเป็นค่าความเพี้ยน 10% นะครับกราฟขวาก็จะเป็นตัวค่าความเพี้ยน 1% นะครับคุณก็ดูเอานะครับผมว่าใช้แรงดันไฟเท่าไหร่ก็จะได้กำลังขับที่เท่าไหร่นะครับซึ่งไอตัว IL จริงๆมันขับได้ต่ำสุดถึง3โอห์มนะแต่ว่าคุณดูปลายกราฟของตัว3โอห์มดีๆนะครับรอบมันจะตัดนะครับผมมันจะไม่ได้สูงเท่า4โอห์มนะครับถ้าหากว่าคุณอยากได้กำลังขับสูงๆคุณต้องใช้อยู่ที่4โอห์มนะแล้วก็อีกกราฟหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของตัวโมโนนะครับผมหรือว่าตัวซับวูฟเฟอร์นะซึ่งเขาจะให้มาอยู่แค่กราฟเดียวนะครับที่เป็นกราฟค่าความเพี้ยน 1% นะครับผมเขาไม่ได้ให้ตัวกราฟค่าความเพี้ยน 10% มาให้นะอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับคุณก็ดูนะว่าใช้กำลังไฟเท่าไหร่มันจะได้กำลังขับเท่าไหร่นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ไปเลยครับ38ถึง40 โวลต์นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตัว Data Sheet ของ IC เบอร์นี้ครับโอเคครับมาดูอุปกรณ์คอมโพเนนต์ถัดมากันเลยนะครับผมก็จะให้ดูในส่วนของตัวออฟแอมที่อยู่ตรงภาคปีนะครับซึ่งเขาจะให้ออฟแอมมาอยู่1 2 3 4 5 5ตัวนะซึ่งทั้ง5ตัวก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์ก็ NE 532P นะครับของทาง Texas นะซึ่งทั้ง5ตัวก็สามารถถอดเปลี่ยนเพื่อจูนแต่งสัญญาณเสียงได้นะครับเพราะว่าเป็นออฟแอมตัวใหญ่แล้วก็ใส่ฐานมาให้นะแต่ว่าการถอดเปลี่ยนเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าถอดยากนะเพราะว่ามันติดพวกอุปกรณ์คอมโพเนนต์รอบข้างนะครับเวลาคุณจะถอดคุณก็ต้องถอดด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าไปถอดแบบว่ากระชากมันขึ้นมานะครับบางทีตัวขาซ็อกเก็ตมันก็จะหลุดขึ้นมาบางทีตัวขาออฟแอมมันก็จะหักคาด้านในนะครับเวลาคุณถอดคุณก็หามุมดีๆนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ถอดเลยนะครับ
เดี๋ยวคลิปที่เทสออฟแอมนะครับผมเทสการเปลี่ยนออฟแอมของแอมจิ๋ว ZK APTX 2 ก็จะมาคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้รีวิวแบบว่าเดิมๆกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนออฟแอมหลายๆเบอร์แล้วก็จะเทสเสียงให้ดูนะครับโดย2ตัวนี้นะครับผมจะเป็นของลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับถ้าคุณจะจูนเสียงของตัวลำโพงซับคุณก็มาจูนไอออฟแอม2ตัวนี้นะถ้าหากว่าคุณจะจูนของ IL Channel นะครับที่เป็นเสียงกลางแหลมคุณก็มาจูน2ตัวนี้นะส่วนไอตัวนี้นะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาไม่ได้มี4ตัวเหมือน APTX 1 ก็ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นสัญญาณรวมนะครับผมที่วิ่งมาจากตัวบลูทูธนะให้ผมเดานะครับผมน่าจะเป็นสัญญาณรวมทั้งตัวเสียงซับกลางแหลมน่าจะมาปรุงตัวนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยแบ่งกันแยกเข้าไปในส่วนตัว IL แล้วก็ตัวลำโพงซับนะถ้าหากว่าคุณจะจูนรวมมาจูนตรงนี้ถ้าหากว่าคุณจะจูน IL มาจูน2ตัวนี้นะครับถ้าหากว่าคุณจะจูนของซับวูฟเฟอร์มาจูน2ตัวนี้ประมาณนี้ครับผมถ้าผิดพลาดขออภัยนะตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ดูวงจรเลยแต่ว่าผมเดาว่าน่าจะประมาณนี้แหละครับโอเคในส่วนตัวคอมโพเนนต์ที่เป็นออฟแอมก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็ในส่วนตัวภาคปีนะครับเขาก็ยังให้ตัวคาปาออดิโอเกตมาด้วยนะเนี่ยตัวสีเหลืองก็เป็นออดิโอเกตนะครับแต่ว่าเขาจะเป็นของยี่ห้อที่ไม่ใช่นิจิคอนนะครับเขาจะเป็นของทางเอลลัมนะครับผมตัวสีเหลืองซึ่งของทางเอลลัมก็จะเป็นบริษัทของทางไต้หวันนะครับจะเป็นเกรดรองจากทางนิจิคอนที่เป็นของทางญี่ปุ่นนะโดยตัวสีเหลืองเขาก็จะให้คาปาที่เป็นขนาดเดี๋ยวนะครับขอส่องกันมองไม่เห็นขนาดก็10ไมโครฟาราด100โวลต์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวคาปาสีเขียวนะเป็นออดิโอเกตเช่นกันนะครับสีคล้ายๆของนิชิคอนเลยก็จะเป็นของทางเอลลัมเหมือนกันครับขนาดก็อยู่ที่100ไมโครฟาราด25โวลต์นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาสีน้ำเงินม่วงๆหน่อยนะครับผมพวกนี้ก็จะเป็นของทางเอลลัมเหมือนกันครับผมคือพวกคาปาสีเนี่ยคือยี่ห้อเดียวกันหมดนะของทางไต้หวันนะครับขนาดก็จะอยู่ที่10ไมโครฟาราด50โวลต์นะประมาณนี้ครับผมซึ่งไอ้พวกคาปาของยี่ห้อนี้นะครับผมก็เคยฟังมาแล้วนะเสียงมันก็ไม่ได้แย่นะครับผมเสียงก็ถือว่าดีอยู่ถ้าหากว่าเขาจูนมาดีๆนะครับผมแมทชิ่งอุปกรณ์ดีๆผมบอกได้เลยครับว่ามันก็ไม่ได้แย่ไปกว่านิชิคอนนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะจะได้เป็นของนิชิคอนนะครับแล้วก็เขาจะให้ตัวคาปาฟิล์มมา1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนะที่เป็นในตัวคาปาฟิล์มสีแดงๆนะครับผมส่วนเบอร์ก็ตามนี้เลยแล้วก็อีก2ตัวนะครับที่เป็นสีเหลืองเนี่ยจะอยู่ตรง3พินนะครับที่มันเป็น RGL นะเขาจะค่อมขาตรงนี้ไว้นะครับเบอร์ก็ตามนี้เลยประมาณนี้ครับสำหรับตัวคาปาคัมปิ้งที่อยู่ตรงภาคปีครับส่วนพวกคาปาแล้วก็พวกที่เป็น SMD ก็เป็นเกรดธรรมดานะครับผมไม่ใช่เกรดความคาดเคลื่อนต่ำนะแล้วก็จะมีตัวคาปาโซลิดให้ด้วยนะครับผมพวกตัวเล็กๆที่อยู่ตรงภาคจ่ายไฟของพวกภาคปีก็จะมีขนาดอยู่ที่100ไมโครฟาราด35โวลต์นะครับผมแล้วก็ตัวสีฟ้าก็จะมีขนาดอยู่ที่100ไมโครฟาราด16โวลต์ครับตรงนี้ประมาณนี้ครับสำหรับตัวคาปาเล็กๆแล้วก็ในส่วนตัวคาปาสำรองไฟใหญ่ๆนะครับเขาก็จะให้มาอยู่6ตัวนะข้างละ3ตัวนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 1,000 ไมโครฟาราด63โวลต์ครับแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ของนิชิคอนมาแล้วนะครับผมเนี่ยเขาจะให้ของยี่ห้อนี้มานะอันนี้น่าเสียดายนะเพราะว่าปกติบูชิเนี่ยจะให้ของนิชิคอนมานะครับผมมองว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยลดงบคาปาไปนิดนึงนะน่าเสียดายไอตัวแดงๆก็น่าจะให้ของวีมานะครับแต่ว่าให้ของเกรดจีนทั่วไปมาประมาณนี้ครับแล้วก็ในส่วนของตัว IC regulator นะครับผมจะอยู่ตรงนี้เบอร์ก็ตามนี้เลยครับแล้วก็ตัวใหญ่นะครับผมเบอร์ก็ตามนี้เลย
แล้วก็ในส่วนของตัวที่มันเป็นไฟเลี้ยงนะครับผมเขาก็จะมีไดโอดให้ด้วยนะไดโอดก็เบอร์ตามนี้เลยนะครับเผื่อใครทำไดโอดขาดก็ดูเอานะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวภาคกรองความถี่นะครับผมที่กรองสัญญาณลำโพงนะก็จะใช้ตัวขดลวดที่มันเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะเหมือนพวก A21P ก็จะเหมือน aptX1 นะครับผมก็จะเป็นขดลวดแบบใหม่ที่ทางตัวบูชิเขาเลือกใช้งานครับเบอร์ก็ตามนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวคาปานะครับผมที่อยู่ตรงภาคกรองความถี่เบอร์ก็ตามนี้ประมาณนี้ครับสำหรับตัวอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนบอร์ดนะครับผมก็ถือว่าวางอุปกรณ์คอมโพเนนต์มาค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวล่างบอร์ดนะนี่ก็คือตัวล่างบอร์ดนะครับเขาก็สกรีนจุดต่างๆมาให้แบบว่าครบครันมากนะโดยจุดนี้ก็จะมีจุดเชื่อมต่อตัวไฟ12โวลต์ให้ด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะจ่าย12โวลต์เท่าไหร่เผื่อคุณดึงไปใช้งานนะครับดึงไปต่อพัดลมดึงไปต่อพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธหรือว่าปีไมค์เพิ่มน่าจะดึงไปใช้งานได้แหละเพราะว่าพวกปีโทนปีไมค์หรือว่าตัวรับสัญญาณบลูทูธมันไม่ได้กินไฟเยอะนะครับกินไฟไม่ถึงแอมป์นะน่าจะดึงไปใช้งานได้นะครับประมาณนี้ครับผมงานเรียบร้อยดีนะแต่ว่าตัวที่ผมได้มามันมีรอยบิ่นนิดนึงนะครับน่าจะโดนกระแทกเพราะว่าแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเอาไปใส่ร่วมกับซิงค์นะครับผมมันจะมีน้ำหนักระดับหนึ่งเลยถ้าหากว่าไม่ได้ห่อสินค้าดีๆนะครับมันกระแทกมาบางทีมันไปโดนมุมมันจะงอได้นะครับแต่ว่าตัว PCB มันหนาครับมันหนาเนี่ยหนามากมันก็เลยเข้าไม่ลึกครับแล้วมันไม่ได้เข้ามุมสำคัญด้วยนะอันนี้ก็ดีไปนะครับประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนบอร์ดตัวนี้ครับโอเคครับมาดูในส่วนของตัวลูกเล่นของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับซึ่งลูกเล่นของแอมจิ๋วตัวนี้เขาจะมีมาให้อยู่2จุดนะจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอย่างพวกปีไมค์ปีโทนหรือว่าตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกครับส่วนจุดตรงเนี้ยจะเอาไว้เชื่อมต่อตัวแอมจิ๋วพวกแอมจิ๋ว 2.0 หรือว่าแอมจิ๋วโมโนเอาไว้ขับซับช่วยแอมหลักนะครับเดี๋ยวมาดูที่ช่อง3พิน2ช่องตรงนี้กันก่อนนะครับว่าหลักการมันเป็นยังไงครับซึ่งหลักการของ3พิน2ช่องตรงนี้นะครับมันจะมีหลักการแบบนี้นะสัญญาณเสียงนะครับมันจะออกมาจากตัวชิปรับสัญญาณบลูทูธแล้วก็ชิปแดกนะครับเป็นสัญญาณ RL แล้วก็กาวนะครับผม3ลายวงจรนะแล้วมันจะวิ่งมาทางด้านข้างของตัวบอร์ดนะครับมาผ่านตัว3พินช่องด้านบนก่อนนะครับจากนั้นมันจะวิ่งข้ามมาในส่วนของตัวสวิตช์3ตัวตรงนี้นะครับผมซึ่งสวิตช์3ตัวตรงเนี้ยเอาไว้สับเปิดปิดสัญญาณ RL แล้วก็กาวนะครับแล้วก็จะวิ่งเข้ามาในส่วนของตัว3พินช่องด้านล่างนะครับจากนั้นก็ค่อยเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีตรงนี้นะก็คือว่าเวลาเราจะใช้งานตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับถ้าหากว่าคุณไม่พอใจตัว QCC 3034ที่เข้าให้มาเนี่ยคุณก็หาพวก QCC ที่มันคลาสสูงกว่ามาใช้งานได้นะครับแต่ว่าเวลาคุณจะมาใช้งานเนี่ยคุณต้องตัดตัวสัญญาณบลูทูธเดิมๆออกก่อนครับวิธีการตัดก็แค่สับสวิตช์3พินตรงนี้ให้มันลงหมดนะครับผมมันจะเป็นการตัดสัญญาณไม่ให้ตัวสัญญาณเนี่ยวิ่งลงมายังในส่วนของตัวภาคปีด้านล่างได้ครับพอตัดสัญญาณเสร็จแล้วนะครับผมเวลาคุณจะใช้งานในตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับคุณก็แค่เอาตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกมาเชื่อมต่อเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมเอาง่ายๆก็คือว่า3พินช่องด้านบนแล้วก็ช่องด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวout แล้วก็ตัว in นะครับด้านบนมันจะเป็นสัญญาณ out ที่ส่งสัญญาณของตัวรับสัญญาณบลูทูธออกไปยังอุปกรณ์ตัวอื่นพวกปีไมค์ปีโทนนะครับส่วนด้านล่างมันจะเป็นช่อง in นะครับผมที่เอาไว้ต่อสัญญาณ input จากตัวอุปกรณ์อื่นๆนะครับเข้ามายังตัวภาคปีนะก็คือว่าตัวสวิตช์3 วันตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นสะพานนะครับถ้าหากว่าคุณตัดสะพานปุ๊บสัญญาณด้านบนมันจะไม่วิ่งลงมาด้านล่างนะครับผมส่วนตัว2ช่องตรงนี้นะครับผม3พิน2ช่องตรงนี้มันจะเป็นเหมือนว่าทางใช้ชั่วคราวนะครับผมที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกันนะถ้าหากว่าคุณนำสาย3พินมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันมันก็จะเป็นการทำสะพานมานะครับผมประมาณนี้เลยนะก็คือว่าเวลาคุณจะเชื่อมต่อพวกปีโทนหรือว่าปีไมค์มันต้องวนสัญญาณใช่ไหมครับก็ให้คุณนำตัวสาย3พินนะครับผมเชื่อมต่อ
พื่อใช้งานบลูทูธเดิมๆนะเข้าไปยังในส่วนของตัวปีใหม่แล้วก็สัญญาณจากตัวปีใหม่หรือว่าปีโทนนะครับกลับมาเข้าในส่วนตัวภาคปีด้านล่างเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าหากว่าคุณยังไม่เก็ตนะประมาณนี้ครับแล้วก็ช่องด้านข้างนะครับมันก็จะเป็นช่องเอาไว้เชื่อมต่อตัวซับเอานะครับวิธีการเชื่อมต่อซับเอาก็ไม่ยากนะครับคุณก็แค่โยงไอตัวสาย3พินเนี่ยไปเข้ายังไอพวกแอมป์จิ๋วขับซับนะครับไม่ว่าจะเป็นแอมป์จิ๋วโมโนแอมป์จิ๋ว 2.0 หรือว่าพวก power รถยนต์ก็สามารถต่อได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งเนาะประมาณนี้แหละครับสำหรับตัวลูกเล่นช่องพิเศษที่เขาให้มาทั้งตัวด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครงงๆเดี๋ยวผมจะไปประกอบฮีทซิงค์แล้วก็จะไปบอกวิธีเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นภาพเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับโอเคครับมาดูวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมให้ตัว ZK aptX 2 ตัวนี้กันเลยนะครับโดยอุปกรณ์เสริมตัวแรกที่ผมจะนำมาเชื่อมต่อก็จะเป็นในส่วนของตัวรับสัญญาณ Bluetooth QCC ครับซึ่งที่ผมนำตัว QCC มาเชื่อมต่อนะครับเพราะว่าถ้าหากใครไม่พอใจตัว QCC 3034ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับก็สามารถหาพวกคาร์ดที่มันสูงกว่าเดิมมาใช้งานได้นะครับอย่างตัวนี้จะเป็น QCC 5125นะครับผมซึ่งเขาจะรองรับตัว LDAC ด้วยนะวิธีการเชื่อมต่อนะครับอันดับแรกนะครับให้คุณสับสวิตช์3ตัวนี้ลงก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องตัดในส่วนของตัวสัญญาณบลูทูธเดิมออกจากไอตัวภาคปีด้านล่างนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้งานนะแต่ว่าพอคุณตัดออกปุ๊บไอตัว AUX ตรงนี้เขาจะใช้งานไม่ได้นะครับผมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเมื่อคุณสับสวิตช์3ตัวนี้ลงแล้วนะครับผมก็ให้คุณนำตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกมาเชื่อมต่อได้เลยครับโดยตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกของคุณนะครับเขาจะมีในส่วนของตัว audio out แล้วก็ audio in นะครับคุณต้องเอา audio out นะครับออกไปเชื่อมต่อกับไอตัวแอมป์จิ๋วนะเชื่อมต่อเข้าช่องด้านล่างนะครับเพราะว่าช่องด้านล่างเขาจะเป็นตัว input ของตัวภาคปีนะครับส่วนช่องด้านบนมันจะเป็น output ของตัวบลูทูธเดิมๆนะแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นการใช้งานตัวบลูทูธแยก QCC 5125 ตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากใครอยากจะใช้งานในส่วนของตัว AUX อยู่นะครับผมคุณก็หาตัวแปลงนะครับนี่ตัวแปลงมันจะมีลักษณะแบบนี้นะที่เป็นแปลงตัว AUX หรือว่า RCA นะครับผมเป็นตัว3พินมันสามารถแปลงไปแปลงมาได้ครับคุณก็แค่หาตัวแปลงแบบนี้นะครับมาเสียบเข้าที่ช่อง audio in นะหรือว่า AUX in นะครับแค่นี้ครับคุณก็จะใช้งานในส่วนของตัว input แบบ analog ได้นะครับผมเนี่ยทั้งตัว AUX แล้วก็ตัว RCA เลยแต่ว่ามันจะมีหัวแปลงบางตัวนะครับที่เป็นAUX อย่างเดียวก็มีเป็น RCA อย่างเดียวก็มีนะครับเอาไปต่อกับตัวหน้าเพจอะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่าคุณจะจัมป์ในส่วนของตัว AUX หน้าเพจมาลงตรงไอตัว RGL ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมคุณก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูก็แล้วกันนะครับวิธีการก็ไม่ได้ยากครับผมมีเท่านี้แหละโอเคครับต่อมาก็จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อตัวปีใหม่กับตัวแอมป์จิ๋ว ZK aptX 2 ตัวนี้นะครับโดยปีใหม่ที่ผมนำมาเชื่อมต่อก็จะเป็นปีใหม่รุ่น ZK DAM H1 ครับซึ่งตัวนี้จะมีบลูทูธภายในตัวให้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาใช้ชิป DSP ในการจัดการเสียงแล้วก็เชื่อมต่อตัวบลูทูธนะซึ่งวิธีการมันก็จะเหมือนกับตัวรับสัญญาณ Bluetooth QCC 5125 เมื่อกี้เลยนะครับอันดับแรกก็ให้คุณสับสวิตช์3ตัวตรงนี้ลงกันก่อนนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้งาน Bluetooth เดิมๆภายในเครื่องนะเพราะว่าเราจะใช้งานตัว Bluetooth แยกผ่านตัวปีใหม่ตัวนี้นะครับผมประมาณนี้ก็ให้นำสาย3พินมาเชื่อมต่อได้เลยนะครับในส่วนของตัว audio out ของตัว DAM H1 เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็น RGL นะเขาส่งสัญญาณออกทั้งตัว AUX แล้วก็ตัว RCA ได้ทั้ง2ช่องทางนะครับเพราะว่าเราใช้3พินอยู่แล้วไงเราก็ใช้3พินส่งไปเลยนะก็เอาไปใส่ช่องด้านล่างเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าด้านล่างมันจะเป็น input ของตัวสัญญาณภาคปีแค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับผมวิธีการก็ไม่ได้ยากนะ
แต่นะครับถ้าหากว่าคุณอยากใช้งานบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องอยู่มันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะวิธีการก็ต้องใช้ร่วมกับตัวแปลงเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับผมตัวแปลง3 พิน 2RCA หรือว่า 2AUX นะก็ให้คุณเอามาเสียบด้านบนนะครับผมเอาตัวแปลงมาเสียบด้านบนเพราะว่าเราจะใช้งานตัวสัญญาณจากตัวบลูทูธเดิมๆนะเพราะว่าบลูทูธเดิมๆเขารองรับไอตัว aptX HD นะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยเขาจะไม่รองรับ aptX HD ครับเขาจะรองรับแค่ ACC แล้วก็ SBC นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพอได้แบบนี้นะครับในส่วนของตัวปีใหม่ DMH1 เขาจะรองรับ Input เป็นแบบ AUX in นะก็ให้คุณหาสาย AUX มาเชื่อมต่อได้เลยนะครับแบบนี้นะตัวผู้2 ฝั่งนะครับแค่นี้ครับมันก็จะเป็นการวนสัญญาณนะครับสัญญาณก็จะออกจากตัวรับสัญญาณบลูทูธ QCC 3034ที่ติดมากับเครื่องแล้วก็จะวิ่งวนตามเส้นนี้นะครับเข้ามายังตัว Input ของตัวปีใหม่ DAMH1 จากนั้นตัว Output นะครับผมที่ได้ตัวเสียงเพลงแล้วก็ตัวเสียงไมค์ก็จะวิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีด้านล่างครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะโอเควิธีการก็ไม่ได้ยากครับผมมีเท่านี้แหละถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวปีใหม่ที่ไม่มีสัญญาณบลูทูธภายในตัวนะครับซึ่งเขาต้องรับสัญญาณตัวเสียงจากภายนอกนะไม่ว่าจะเป็นจากบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องหรือว่าจากโมดูลบลูทูธภายนอกนะครับนั่นก็คือตัว ZK Amp นะครับผมตัวนี้นะวิธีการต่อก็จะเหมือนกับตัว ZK DAMH1 ตัวเมื่อกี้เลยนะครับอันดับแรกก็อย่าลืมตัดตัวสัญญาณตรงนี้ลงก่อนนะครับผมสับตัวสวิตช์3ตัวนี้ลงก่อนเพราะว่าเราจะตัดบลูทูธเดิมๆออกจากตัวภาคปีกันก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องไปวนสัญญาณนะซึ่งผมจะต่อแบบว่าใช้งานบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องให้ดูกันก่อนนะครับอันดับแรกก็ให้คุณหาสาย3 พินแบบนี้มานะจากนั้นก็เชื่อมต่อที่ช่องด้านบนนะครับเพราะว่าเราจะใช้สัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องเพื่อวนสัญญาณเข้าไปในส่วนของตัวปีใหม่ครับซึ่งปีใหม่เขาจะมีช่อง audio in แล้วก็ audio out นะให้เราเอาสัญญาณจากตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับเข้ามายังตัว audio in นะครับผมเพราะว่า audio in เขาเป็น input นะจากนั้นก็ให้ดึงสัญญาณจากตัว audio out นะครับกลับเข้าไปในส่วนตัวภาคปีนี่ครับคราวนี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็คือว่าสัญญาณมันจะวิ่งออกจากบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องวิ่งเข้ามายังตัว Input ของตัวปีใหม่นะครับเราก็เอาสัญญาณ Output จากตัวปีใหม่นะครับวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวภาคปีของเครื่องนะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็ในกรณีที่เราอยากจะใช้งานตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกนะครับผมเราไม่ใช้ตัว QCC 3034ที่เขาให้มาเนาะก็ให้เรานำตัว Output นะครับผมที่ออกจากตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกนะวิ่งเข้ามายังตัวปีใหม่ได้เลยนะครับแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการแล้วก็คือว่าสัญญาณนะครับมันจะออกมาจากตัวรับสัญญาณบลูทูธวิ่งเข้ามายังตัวปีใหม่จากนั้นก็จะได้ตัวเสียงไมค์แล้วก็เสียงเพลงจากตัวปีใหม่นะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วเนาะแค่นี้แหละครับผมก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากก็จะเหมือนกับกรณีที่เป็น DAMH1 เมื่อกี้เลยนะครับผมประมาณนี้แหละครับวิธีการเชื่อมต่อตัวปีใหม่ถัดมาดูวิธีการเชื่อมต่อตัวปีโทนกับตัวแอมป์จิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับซึ่งตัวปีโทนที่ผมนำมาเชื่อมต่อก็จะเป็นตัว Wuxi ZK Pro 1นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นปีโทนแบบ 2.1 Channel นะมีทั้งตัวอันบาลานซ์แล้วก็บาลานซ์ภายในตัวนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้คุณสับสวิตช์ในส่วนของตัว3อันตรงนี้ลงก่อนนะครับเพราะว่าเราจะตัดบลูทูธเดิมๆออกจากตัวภาคปีด้านล่างกันก่อนเพราะว่าเราต้องไปวนสัญญาณคล้ายๆกับตัวปีใหม่นะครับวิธีการเชื่อมต่อมันก็เหมือนตัวปีใหม่เมื่อกี้เลยนะครับผมเพราะว่าตัว ZK Pro 1เขาไม่ได้มีตัวรับสัญญาณบลูทูธภายในตัวนะครับก็ให้คุณนำสัญญาณออกจากตัว
บลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะแล้วก็วิ่งมาเข้าในส่วนของตัว Input ของตัว P Tone นะครับซึ่ง Input เขาจะอยู่ตรงนี้นะจากนั้นก็ให้เอาในส่วนของตัว Output ของ P Tone นะครับวิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาค P ของตัวแอมจิ๋วนะซึ่ง P Tone ตัวนี้นะครับเขาจะมีทั้งตัว Unbalance แล้วก็ Balance นะครับในส่วนของตัวระบบแอมจิ๋วเราเนี่ยเราจะใช้แบบว่า Unbalance นะครับผมส่วน Balance เนี่ยส่วนมากเราจะใช้กับพวกแอมบ้านนะครับให้คุณใช้ Unbalance นะ Unbalance มันจะอยู่2ช่องตรงนี้นะครับมันจะแยกเป็นในส่วนของตัวสเตอริโอกับตัวซับวูเฟอร์นะถ้าหากว่าคุณจะเอาสัญญาณกลับเข้าไปในตัวแอมจิ๋วนะครับคุณต้องเอาสัญญาณจากตัวช่องสเตอริโอนะช่องนี้นะครับก็ให้ทำการนำสาย3พินมาเชื่อมต่อไปได้เลยนะครับผมเข้ามาอย่างตรงนี้แค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากคุณอยากจะเอาไอตัวปีโทนตัวเนี้ยไปขับซับอีกตัวหนึ่งนะก็ให้คุณไปหาพวกแอมจิ๋ว ZK1602 หรือว่า ZK3002 ที่เป็นแอมจิ๋ว 2.0 ที่สามารถบิดโมโนได้มาเชื่อมต่อนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็น ZK3002 นะก็ให้คุณนำสัญญาณออกจากในส่วนของตัวช่องซับนะครับผมที่มันอยู่ฝั่งขวาสุดนะมาเชื่อมต่อเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คุณก็จะได้แอมจิ๋วขับซับช่วยอีกตัวหนึ่งแล้วนะหรือว่าคุณยังไม่พอใจนะครับไอตัวแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันจะมีช่องซับเอาเนาะก็ให้คุณไปหาแอมจิ๋วที่เป็นแอมจิ๋ว 2.0 เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้มาลองนะตัวนี้ก็เหมือน ZK3002 นะครับเนี่ยก็ให้คุณนำตัวสัญญาณเดี๋ยวหาสาย3พินก่อนจากช่องซับเอาท์นะครับไปใส่ยังในตัวแอมจิ๋ว600 วัตต์ด้านข้างได้เลยนะครับผมนี่ก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับคุณก็จะได้ช่อง Channel ขับลำโพงซับ3อันเลยนะอันนี้อันนึงอันนี้อันนึงอันนี้อันนึงนะครับผมประมาณนี้แหละก็สามารถพลิกแพลงได้หลายด้านนะครับผมหรือว่าถ้าคุณอยากจะต่อตัวปีใหม่ร่วมด้วยเนาะจะดูยุ่งเหยิงนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอถอดไอตัวแอมขับซับตัวนี้ออกก่อนหรือว่าถ้าหากคุณอยากจะต่อปีใหม่ร่วมในระบบนะครับก็ให้คุณนำปีใหม่มาเชื่อมต่อข้างหลังไอตัวนี้ก็ได้นะครับผมสมมติว่าผมใช้ปีใหม่ตัว ZKM ก็แล้วกันเนาะตัวปีใหม่ ZKM ก็เอาสัญญาณเข้ามายังตัว Input ของตัวปีใหม่นะครับซึ่งสัญญาณมันจะออกจากไอตัว P Tone นะเพราะว่าเราเอาเพลงไปปรุงแต่งกันแล้วจากนั้นก็ให้เอาสัญญาณจากตัวปีใหม่นะครับสัญญาณจากตัวปีใหม่วิ่งไปเข้าในส่วนของตัวแอมจิ๋วครับผมก็คือสัญญาณมันจะวิ่งแบบนี้นะครับมันจะวิ่งออกจากตัวบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องมาเข้ายังไอตัวP Tone ZK Pro 1จากนั้นก็แบ่งสัญญาณนะครับผมสัญญาณที่เป็นสเตอริโอที่มันเป็น Full Range นะครับมันก็จะวิ่งมาเข้าในส่วนของตัวปีใหม่แล้วก็สัญญาณจากตัวปีใหม่ก็จะวิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวแอมจิ๋วนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ต่อข่าวซับช่วยเฉยๆครับไม่มีอะไรมากคือพยายามเอาตัวปีใหม่นะครับเอาไว้หลังตัวปรุงแต่งสัญญาณเสียงเพลงนะครับผมเพราะว่าเราต้องปรุงแต่งเสียงเพลงแยกกับตัวเสียงไอ้ที่มันรวมเสียงเพลงแล้วก็เสียงไมค์นะก็คือว่าเราต้องเอาปีใหม่ไว้หลังปีโทนนะครับเราถึงจะได้แบบว่าเสียงเพลงที่กำลังดีนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ได้เอาไอ้ตัวเสียงเพลงเราที่แบบว่าปนเสียงไมค์นะครับผมไปแบบว่าไปมิกกันนะครับผมประมาณนี้แหละครับวิธีการใช้งานตัวปีใหม่หรือว่าตัวปีโทนร่วมกันนะครับผมเราก็สามารถจัดการได้หลากหลายแบบนะครับก็ให้คุณไปลองต่อดูก็แล้วกันนะครับผมถัดมาก็จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อตัวปีรถยนต์หรือว่าตัวปีโทนที่เป็นปี7แบนด์ร่วมกับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมวิธีการเชื่อมต่อก็เหมือนกับตัว ZK Pro 1เมื่อกี้เด๊ะๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นปีแบบว่าแยกสัญญาณซับเหมือนกันครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะแค่ว่าไอตัว
ปีรถยนต์นะครับผมมันจะเป็นแจ็ค RCA เนาะเราก็แค่หาตัวแปลงที่มันเป็นแปลง3พินเป็น RCA มาใช้งานก็จบนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรแบบว่าซับซ้อนนะวิธีการก็เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับอันดับแรกก็อย่าลืมตัดไอตัวสัญญาณเสียงออกจากกันด้วยการสับสวิตช์3ตัวนี้ลงก่อนนะครับผมแล้วก็ผมจะใช้สัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะผมก็ดึงสัญญาณบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องออกไปยังไอตัวปีรถยนต์ตัวนี้นะครับผมก็คือแปลงจาก3พินเป็น RCA นะเสียบตามสีไปเลยนะครับ RL แล้วก็สัญญาณไปเข้าในส่วนของตัว Input ของปีรถยนต์นะครับซึ่ง Input ของปีรถยนต์เขาก็จะมักมีตัว AUX แล้วก็ตัว CD เนาะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันสลับได้หมดนะครับผมอันนี้ผมจะเข้าในส่วนของตัว AUX ก็แล้วกันจากนั้นก็ให้คุณเอาสัญญาณจากตัวฟอนต์หรือว่าตัวเรียนะครับเพราะว่าไอตัวฟอนต์ตัวเรียเนี่ยมันเป็นสัญญาณฟูลเลนนะครับมันจะออกตั้งแต่ย่านต่ำไปจนถึงย่านสูงเลยนะก็คือว่ามันจะออกไปทุกย่านนะครับก็ให้เอาสัญญาณจากช่องเนี้ยกลับไปเข้าในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วนะวิธีการเอากลับไปเข้าก็เหมือนกันนะครับผมต้องทำผ่านตัวแปลงนะคุณก็ต้องแปลงนะครับคือมันสามารถแปลงไปแปลงมาได้นะแล้วก็ตัวสาย RCA ผมหมดนะครับผมก็เลยจะใช้สายตัวนี้นะเดี๋ยวขอลื้อก่อนของเยอะมากนี่มันจะเป็นสาย RCA to AUX นะครับผมก็เอามาเสียบช่องนี้เลือกเป็นฟอนต์หรือว่าเรียก็ได้นะอันนี้ผมจะเสียบจากฟอนต์ก็แล้วกันก็เอามาเชื่อมต่อเข้าตรงนี้หลักการมันก็จะเหมือนตัว ZK Pro 1เมื่อกี้เลยนะครับผมก็คือว่ายิงสัญญาณออกจากบลูทูธเดิมๆภายในเครื่องเข้ามายังไอตัว P-Tone หรือว่าตัว P7 Band จากนั้นก็เอาสัญญาณออกจากฟอนต์หรือว่าช่องเรียนะครับวิ่งเข้าไปในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วครับแล้วก็คุณสามารถเอาพวกสัญญาณซับเอาไปใช้กับพวกแอมป์จิ๋วขับซับเมื่อกี้ที่ผมว่าให้ดูก็ได้นะครับไอตัว ZK 3002หรือว่าคุณจะเอาสัญญาณในตัว Full Length แบบเนี้ยไปต่อกับแอมป์จิ๋วอีกตัวหนึ่งก็ได้นะเป็นแอมป์จิ๋ว 2.0 ไม่มีบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแอมป์จิ๋วแบบนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราจะได้ใช้บลูทูธร่วมกันอันนี้คุณก็สามารถปรับแต่งได้ตามสะดวกเลยครับแต่ว่าคอนเซปต์นะคุณต้องใช้ร่วมกับตัวแปลงแบบนี้นะครับผมมันถึงจะใช้ง่ายแค่นี้แหละครับผมวิธีการก็ไม่ได้ยากครับหรือว่าคุณจะเอาไอตัวสาย3พินตรงเนี้ยไปต่อกับไอตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วแต่คุณจะจัดสรรเลยครับมันทำได้หลายอย่างมากนะครับโอเคครับเมื่อกี้ผมก็พูดเรื่องการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมฝั่งด้านขวาไปแล้วเนาะถัดมาเรามาดูการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมฝั่งด้านซ้ายกันเลยนะครับนั่นก็คือช่องซับเอานะครับถ้าหากว่าคุณไม่พอใจตัวช่องขับซับที่เขาให้มากับตัวแอมป์จิ๋วตัวนี้นะเพราะว่าเขาให้มาเพียง400 วัตต์นะครับแต่ว่าแอมป์จิ๋วตัวขับซับเสริมนะครับมันมีได้สูงสุดถึง600 วัตต์เลยนะครับที่เป็นของทางวูชีนะของทางแบรนด์อื่นก็สูงกว่าวูชีก็มีนะครับ1,000 วัตต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนี้ครับซึ่งผมก็จะนำตัว ZK 3002มาเชื่อมต่อกับตัว ZK aptX 2 ตัวนี้ให้ดูกันนะครับวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับให้คุณนำสาย3พินมาเชื่อมต่อตรงนี้เข้ากับตรงนี้แค่นั้นเลยนะครับผมวิธีการง่ายมากครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเนี่ยเชื่อมต่อ2ฝั่งแค่นั้นเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับผมแต่ว่าการใช้งานในตัว ZK 3002กับแอมป์จิ๋วบางรุ่นนะครับมันจะเจอปัญหาเสียงกระตุกใช่ไหมครับเพราะว่ามีคนถามผมมาบ่อยมากแล้วนะวิธีการแก้ก็ไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนะคุณไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับให้คุณทำสายเส้นนี้ขึ้นมานะเนี่ยอันนี้คือสาย3พินเหมือนไอตัวเส้นเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าสาย3พินเส้นเนี้ยผมจะใช้ตัว R นะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 1.2 หรือว่า 1.1K นี่แหละเนี่ยผมก็จะใช้ตัว R นะครับค่อมในส่วนของตัวสายที่เป็นเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีขาวนะครับซึ่งเขาจะเป็นเส้นที่มันเป็นสัญญาณ R แล้วก็สัญญาณ L นะครับส่วนตัวกาวผมก็จะต่อตรงเลยนะ
ก็คือว่าเราต้องลดเกณฑ์ขยายลงนะครับเนื่องจากว่าไอตัว ZK3002 เขามีตัว op amp ภายในตัวนะครับเพื่อเพิ่มเกณฑ์ขยายอยู่แล้วครับไอตัวสัญญาณที่ออกจากช่องซับเอาท์นะครับมันจะแรงมากนะถ้าหากว่ามันไปเข้าในส่วนของตัว302แรงเกินนะครับมันจะทำให้ไอตัว302เนี่ยเกิดอาการเสียงกระตุกได้นะครับผมอันเนี้ยปัญหาที่ผมเจอมาเลยนะวิธีการแก้ของผมก็ให้ลดเกณฑ์ลงด้วยการใส่ R 2ตัวไว้ที่ตัวเส้น R แล้วก็เส้น L นะครับที่เป็นเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีขาวแค่นี้แหละครับคุณก็จะใช้งานในตัว ZK3002 แบบว่าไม่มีอาการสะดุดแล้วนะครับผมถ้าหากว่าถามว่าเกณฑ์มันจะลดลงไหมมันลดลงนะครับแต่ว่ามันลดลงแต่มันก็ยังแรงนะอันนี้ผมพูดได้ตามตรงเลยนะครับเพราะว่าตัว ZK302 เขามีเกณฑ์ที่แรงมากอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าหากว่าคุณเอาไปใช้กับไอตัวแอมจิ๋วบางตัวนะครับอย่างตัวบอร์ดแดงตัวนี้ซึ่งไอตัวบอร์ดแดงตัวเนี้ยถ้าผมดูไม่ผิดมันน่าจะไม่มีออฟแอมไหมเพราะว่ามันน่าจะมีแค่ IC พวก IC controller นะครับไอตัวเนี้ยมันจะไม่เจอปัญหาเสียงกระตุกนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่มีออฟแอมเพิ่มเกณฑ์ขยายภายในตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะไม่เกิดอาการเสียงกระตุกนะครับคุณก็ไม่ต้องไปทำเส้นเพื่อลดเกณฑ์ตรงนี้ลงนะครับแบบนี้มันก็ใช้งานได้สบายๆนะครับถ้าหากว่าคุณใช้บอร์ดแดงตัวนั้นนะถ้าว่าคุณใช้พวก1602 1602น่าจะไม่เจอนะครับผมน่าจะเจอแค่ไอตัว302ตัวนี้แหละเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันมีออฟแอมภายในตัวเพิ่มเกณฑ์มันก็เลยจะกระตุกนะครับหรือว่าจะเป็นในตัวบอร์ดดำตัวนี้มันจะมีออฟแอมเช่นกันนะครับอยู่ตรงเนี้ย2ตัวมันก็น่าจะกระตุกเหมือนกันนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้กระตุกก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีวอลลุ่มแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่มีวอลลุ่มนะครับต้องไปลองดูนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยครับเพราะว่าใช้งานไอ้ตัวช่องซับกับแอมจิ๋วพวกเนี้ยมันก็เหลือเฟือนะครับผมก็เลยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปต่อตัวซับเอานะวิธีการเชื่อมต่อก็แค่เชื่อมต่อเหมือนเมื่อกี้เลยครับจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งแค่นี้ครับผมใส่แค่ R 2ตัวขั้นไว้ที่ R แล้วก็ L นะค่าก็ประมาณสัก1ถึง 3K นะครับผมอันนี้ผมใช้ประมาณสัก 1.2K นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะมันจะไม่ได้เจออาการเสียงกระตุกเลยนะครับผมลองไปทดสอบลองเร่งมาแล้วครับไม่มีอาการเลยว่าตอนแรกผมก็เจอเหมือนกันผมก็ไล่หาวิธีครับจนได้วิธีแก้นี่แหละแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าหากว่าคุณอยากจะต่อตัวแอมจิ๋วขับซับสัก2ตัวกับแอมจิ๋วตัว ZK aptX 2นะครับสมมุติว่าผมจะใช้แอมจิ๋ว2ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับใช้แอมจิ๋ว2ตัวเนี้ยขับซับช่วยแอมจิ๋วตัวนี้นะครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับให้คุณไปหาสายวายแบบนี้มานะครับอันนี้ผมทำให้ดูเล่นๆกันก่อนนะมันก็จะเป็นสายสัญญาณแบบว่าเข้า1เส้นออก2เส้นนะครับซึ่งสัญญาณตรงนี้คุณสามารถไปทำเองก็ได้นะอันนี้ผมเอามาพันเล่นๆเฉยๆนะครับจะได้บอกหลักการนะก็คือว่าเชื่อมต่อแค่ว่า1ออก2แค่นั้นนะครับผมซึ่งสาย3พินแบบสายวายนะครับจะมีขายในร้านท่านทรงธรรมสออักษรนะครับท่านทรงธรรมสออักษรก็ทำไว้แล้วแหละเส้นละไม่กี่10 บาทเองครับคุณก็ไปซื้อมานะวิธีการมันก็ไม่ยากนะครับมันก็เหมือนต่อพวกท่อน้ำนะครับผมที่ว่าเข้า1ออก2เนี่ยท่อแยก3ทางก็ให้คุณนำช่องเข้านะครับผมเส้นเนี่ยเส้นเดียวมาเข้าตรงนี้แล้วก็เอาอีกตัว2เส้นมาเสียบเข้าแอมป์ได้เลยนะครับแค่นี้ครับผมคุณก็สามารถใช้งานในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วขับซับ2ตัวได้แล้วสัญญาณเสียงพวกนี้มันสามารถแบ่งได้นะครับก็เหมือนกับพวกท่อน้ำแล้วครับผมเราสามารถแบ่งได้แต่ว่าเกณฑ์ขยายมันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าสมมุติว่าสัญญาณจากตัวเนี้ย 100% มันก็จะมาแบ่งให้แอมป์จิ๋ว2ตัวเนี้ยตัวละ50อะไรประมาณนี้แหละครับซึ่งคุณไม่ต้องห่วงนะครับว่าแบ่งให้แอมป์จิ๋ว2ตัวเนี้ยแล้วสัญญาณมันจะดรอปนะครับอย่าลืมว่าแอมป์จิ๋ว2ตัวเนี้ยมันมีออฟแอมเพิ่มเกณฑ์ขยายภายในตัวของมันเองนะครับสัญญาณมันจะไม่ดรอปแล้วครับผมแล้วมันจะไม่ทำให้ตัวเสียงกระตุกด้วยเพราะว่าสัญญาณมันโดนแบ่งครึ่งหารครึ่งไปแล้วนะครับ
ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อตัวแอมจิ๋วกับไอตัวแอมจิ๋วขับซับนะครับผมประมาณนี้เลยถัดมาเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อตัวแอมรถยนต์หรือว่า power รถยนต์กับตัวแอมจิ๋วตัวนี้นะครับซึ่งตัวที่ผมนำมามันก็เรียกว่าแอมรถยนต์หรือว่า power รถยนต์ก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าชนิดย่อส่วนลงมานะครับซึ่งรุ่นที่ผมนำมาเชื่อมต่อก็จะเป็นรุ่น KL180 นะเนี่ยคุณก็ดูได้เลยนะครับผมมันคือพวก Input Output ของแอมรถยนต์เลยนะเห็นไหมว่ามีช่องเชื่อมต่อไฟ12โวลต์มี Input Line In ที่เป็น RCA นะครับผมเนี่ยมีช่องครบหมดเลยนะครับมีปรับเป็น Low Pass Filter หรือว่าเป็นตัว Full Range นะครับผมแล้วก็จะมีตัวปรับ Crossover ปรับความถี่นะครับมันก็คือแอมรถยนต์เลยนะครับผมแค่ว่าเขาไม่ได้ใส่เคสมานะอันนี้ก็คือหน้าตาของตัววงจรของมันนะครับตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้รีวิวเลยนะเดี๋ยวหาเวลาว่างรีวิวก่อนนะครับช่วงนี้ของเยอะมากรีวิวไม่ทันครับผมตัวนี้ก็ดองมาน่าจะเกือบ2 เดือนแล้วแหละซึ่งวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับผมเนี่ยทำตามนี้เลยก็แค่ว่าหาตัวแปลงมานะตัวแปลงก็เป็นตัวแปลงเหมือนเดิมนะครับเนี่ยตัวแปลงที่เป็น3 พิน to AUX หรือว่า to RCA ก็ให้เราเสียบที่ช่อง sub out นะครับจากนั้นก็ให้นำไอตัวสาย RCA เชื่อมต่อจากไอตัวแปลงนะแล้วก็เอามาเข้าในส่วนของตัวแอมรถยนต์หรือว่า power รถยนต์นะครับแค่นี้ครับผมคุณก็จะได้ไอตัว power amp เอาไว้ขับในส่วนของตัว subwoofer ช่วยตัวแอมจิ๋วแล้วครับซึ่งไอตัว KL180 ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขารับไฟ12โวลต์เนาะเราไม่ต้องไปใช้สเต็ปอัพเราไม่ต้องไปใช้ไอพวกแรงดันสูงๆนะครับมันก็สามารถใช้งานในวงจรได้นะนี่ก็คือหน้าตาของมันนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่วัตต์แต่เขาโม้ว่า1,000 วัตต์แต่คิดว่าไม่น่าจะถึงหรอกครับ ต้องลองไปเทสดูเนาะว่ามันจะได้ขนาดไหนประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับผมก็เสร็จสิ้นแค่นี้แหละคุณก็ลองเอาไปพลิกแพลงดูก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปประกอบกับตัวตู้ลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงให้ดูนะครับว่าเสียงที่ได้จากตัวแอมจิ๋ว ZK aptX 2 ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างโอเคครับมาดูในส่วนของการเทสเสียงเพลงกันเลยนะครับอันดับแรกผมก็จะให้ดูตัวเซตติ้งที่ผมใช้งานก่อนนะโดยเซตลำโพงที่ผมใช้งานจะใช้เป็นระบบ 2.1 Channel นะครับตู้ลำโพงซ้ายขวาก็จะเป็นตู้2ทางทรงสูงครับโดยจะมีตัวดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟครับมีค่ามิลลิแอมป์8 โอห์มนะส่วนดอกด้านล่างจะเป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนจากทางแบรนด์แพดออดิโอนะครับมีค่ามิลลิแอมป์อยู่ที่8 โอห์มเช่นกันโดย2 ดอกผมจะมาขนานกันนะครับแต่ว่าดอกล่างผมจะต่อผ่านคาปากองเสียงแหลมไว้ครับเราก็เลยนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนนะครับก็คือว่าตู้ลำโพงซ้ายขวาตู้ RL ตกตู้ละ8 โอห์มนะส่วนตู้ตรงกลางนะครับจะเป็นตู้ซับสูตรหน้าเปิดนะครับโดยจะมีพอร์ตอยู่ด้านหน้านะโดยตัวดอกซับจะเป็นดอกซับขนาด10 นิ้วจากทางแบรนด์ Platinum X นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นสเปคแม่เหล็ก2 ชั้น180 มิลครับโดยจะเป็นไว้คู่ข้างละ4 โอห์มนะครับผมก็เอามาขนานลงไว้ที่2 โอห์มนะครับผมในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟที่ผมใช้งานก็จะใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟจากตัวสวิตชิ่งที่จ่ายไฟ12โวลต์สูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์จากทางแบรนด์ HP นะครับเป็นสวิตชิ่งของเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์นะแล้วก็ผมจะมาผ่านตัวสเต็ปอัพเพื่อเพิ่มแรงดันไฟนะครับโดยสเต็ปอัพที่ผมใช้งานก็จะเป็นตัว40แอมป์ 1,800 วัตต์บอร์ดแดงคาปาสีดำครับแล้วก็ผมจะเพิ่มแรงดันไฟจาก12โวลต์ไปเป็น38โวลต์นะโดยแอมจิ๋วนะครับผมจะเซต preset แบบนี้นะในส่วนของตัว frequency EQ แล้วก็ตัววอลลุ่มของ subwoofer นะครับผมจะปรับประมาณสักบ่าย 2แล้วก็ในส่วนของตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ RL ผมจะปรับประมาณสักเที่ยงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเมนวอลลุ่มผมจะปรับแค่ประมาณสัก10 โมงนะเพราะว่าปรับแค่นี้ก็ลั่นหูจะแตกแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสัญญาณที่ผม input เข้าผมก็จะยิง input ผ่านตัวบลูทูธเข้าชิป QCC 3034นะโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของการเทสเสียงเพลงกันได้ครับว่าสิ่งที่ได้จากแอมจิ๋วตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง We are not responsible for causing any ear damage.
Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayang, balian pa be, balian. DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian pa be, balian. DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian pa be, balian. DJ J1 Motor Master.
DJ Lovely. Masters, DJ, Dava, Mixtra, DJ Car, Remix, Supersonic, Refrega, DJ Lovely.
โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่เราจะไปสรุปเรื่องเสียงเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนก่อนนะครับเริ่มต้นที่การใช้พลังงานกันเลยนะผมก็จะป้อนไฟให้กับแอมป์จิ๋วตัวนี้อยู่เพียง38โวลต์นะครับแล้วก็เอาไปเทสกับตัวเซตเมื่อกี้นะผมก็จะดึงข้อมูลมาจากตัวเซตเมื่อกี้ที่ผมเทสไปนั่นแหละในส่วนของการกินไฟเฉลี่ยนะครับเมื่อผมปรับตัววอลลุ่มเมนประมาณสัก10โมงนะซึ่งปรับ10โมงนี่ก็ดังแบบว่าหูจะหนวกแล้วนะครับผม ถ้าปรับเยอะกว่านี้นี่คือแบบว่าอยู่ไม่ได้นะครับคนฟังเนี่ยไม่ไหวเลยนะซึ่งการกินไฟเฉลี่ยของแอมป์ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะมันจะกินเฉลี่ยประมาณสัก200วัตต์บวกลบนะครับผมจังหวะที่มันแบบว่าเด้งไปสักหน่อยก็200วัตต์300วัตต์กว่าๆครับจังหวะที่แบบว่าเพลงมาชิวๆหน่อยเบสไม่ได้หนักเยอะอะไรมากมายก็100กว่าวัตต์นะครับก็ถือว่าไม่ได้กินเยอะนะแต่ว่าจังหวะที่พีคสุดๆนะครับถ้าคิดเป็นค่าวัตต์มันจะพีคประมาณสัก350วัตต์นะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าตีเป็นกระแสหรือว่าตีเป็นแอมป์นะมันจะพีคประมาณสัก 9.18 แอมป์ที่ไฟ38โวลต์นะครับก็ถือว่าไม่ได้กินเยอะอะไรมากมายนะผมมองว่ากินเท่านี้ได้ความดังขนาดเนี้ยก็ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเซตที่ผมใช้งานเนี่ยผมใช้กับตัวลำโพงซับ10นิ้วแม่เหล็ก180มิล2ชั้นลง2โอห์มนะครับผมซึ่งเป็นดอกที่ค่อนข้างกินไฟมากนะผมเอาไปอัดกับแอมป์บางตัวนะครับมีแต่400วัตต์อัพเลยนะครับแต่ว่าอัดกับแอมป์ตัวเนี้ยกินไฟไม่เยอะครับ 2-300 วัตต์แต่ว่าได้ความดังนี้แบบว่าสะใจจริงๆนะครับผมการกินไฟไม่ต้องห่วงเลยครับคุ้มค่ากับตัวความดังที่ได้มาแน่นอนครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับผมก็จะหยิบผลมาจากที่ผมเทสเมื่อกี้นะโดยผมก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก25องศานะครับเดี๋ยวจะชี้บอกแต่ละจุดนะว่าจะได้ความร้อนที่เท่าไหร่นะครับเริ่มต้นที่ตัว Heatsink IC ขยายก่อน Heatsink IC ขยายก็จะร้อนประมาณสัก 31.6 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Op Amp นะครับก็จะร้อนประมาณสัก 29.6 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาสำรองไฟครับก็จะร้อนประมาณสัก 28.6 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวชิปรับสัญญาณบลูทูธครับก็จะร้อนประมาณสัก 28.9 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวขดลวดกรองความถี่นะครับฝั่ง RL นะซึ่งจะเป็นฝั่งเสียงกลางนะครับก็จะร้อนประมาณสัก 32.6 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นฝั่งของตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับก็จะร้อนประมาณสัก 34.1 องศาเซลเซียสแล้วก็ถัดมาด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเทอร์มินอลเอาพุตตัวลำโพงนะครับก็จะร้อนประมาณสัก 31.5 องศาเซลเซียสสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแจ็ค DC ที่ผมต่อไฟเลี้ยงนะก็จะร้อนประมาณสัก 31.5 องศาเซลเซียสเช่นกันนะครับจะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดนะครับจะอยู่ที่ตัวขดลวดของตัวฝั่งซับนะครับเพราะว่าผมลงซับที่2โอห์มเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับแต่ว่าความร้อนที่ได้ก็แค่34องศามันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับส่วนตัว Heatsink IC นี่ก็สบายๆนะครับผมเย็นมาก 31.6 องศาเซลเซียสเนี่ยมันเป็นความร้อนที่แบบว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมปัญหาเรื่องความร้อนของแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยผมมองว่าสบายๆนะครับเพราะว่า Heatsink มันก็ใหญ่ขดลวดมันก็ค่อนข้างที่จะทนความร้อนได้สูงอยู่นะครับผมขดลวดพวกนี้ไม่มีปัญหาหรอกมันไม่เหมือนในพวกขดลวดของไอตัว TB21 หรือว่าพวกที่มันเป็นขดเล็กๆนะครับผมแบบนั้นเนี่ยมันจะร้อนมากนะครับแต่ว่าไอพวกเนี้ยยังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องความร้อนเลยนะในส่วนตัวความร้อนก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมสบายๆครับโอเคครับมาดูสรุปในส่วนของเรื่องเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันนะครับผมเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของความกว้างของระยะเวทีเสียงนะครับเท่าที่ผมได้ไปฟังมานะ
มิติเวทีเสียงของแอมจิ๋วตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่อนข้างไปทางสูงนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีมากครับฟังไปนานๆไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเลยนะครับผมถ้าหากว่ากว้างกว่านี้สักเล็กน้อยเนี่ยจะเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีนะครับก็ถือว่าแยกได้เป็นชิ้นเป็นอันดีอยู่นะครับผมเครื่องดนตรีไม่ได้ตีกันเลยแล้วก็ไม่ได้ตีกับพวกเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องเลยนะก็ถือว่าแยกได้ดีพอสมควรนะครับแล้วก็เครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็กกราวด์ก็ถือว่าขุดมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้ามันได้ชัดเจนมากกว่านี้อีกสักนิดนึงมันก็จะโอเคมากกว่านี้อีกสักเล็กน้อยนะครับผมก็ต้องไปหาจูนอัพแอมเพิ่มเอานะครับแต่ว่าเดิมๆมาก็ไม่น่าเกลียดนะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องนะครับเท่าที่ผมได้ไปฟังมานะเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดังชัดเจนดีนะครับผมเลเยอร์ไม่ได้ทับกันกับไอตัวเสียงเครื่องดนตรีเลยนะคือเสียงกลางเนี่ยโดดเด่นดีมากครับค่อนข้างที่จะพุ่งดีเลยแล้วเสียงกลางเขาจะออกโทนใสเคลียร์นะครับผมคล้ายๆกับไอตัว ZK aptX 1 เลยแต่ว่าเขาจะไม่ได้ใสแสบหูเหมือนในตัว ZK aptX 1 นะครับผมมองว่าเสียงกลางของไอตัว ZK aptX 2 เนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวดีสุดๆนะครับผมคือไม่ได้อุ่นหนาจนทึบเลยแล้วก็ไม่ได้ใสจนแสบหูนะครับมันใสแบบว่าพอดีมากแล้วมันไม่มีอาการเสียงกลางแบบแตกผ้าเลยนะครับผมอันนี้ขอชื่นชมเลยถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมครับอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะเพราะว่าเสียงสูงเสียงแหลมเนี่ยไม่ได้แสบหูนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ดีมากครับผมดีสุดๆเลยจะขาดแค่เรื่องหางเสียงครับที่ว่าหางเสียงตัวเสียงสูงมันอาจจะยังไม่ได้ทอดยาวมากนะครับผมเดี๋ยวต้องลองจูนอัพแอมดูว่ามันจะได้เสียงสูงที่ทอดยาวเป็นประกายมากกว่านี้ไหมเนาะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงเบสของตัว RL Channel นะครับผมก่อนที่จะไปซับวูฟเฟอร์นะโดยเสียงเบสของ RL Channel ก็ถือว่ามีพอสมควรนะครับผมเป็นแอมป์จิ๋ว 2.1 ที่เบสออก RL ค่อนข้างที่จะเยอะครับแต่ว่ามันเยอะที่แบบว่าอยู่ในเกณฑ์พอดีที่มันทำให้ตัวเสียง RL มันมีมิติมันไม่ได้แห้งนะครับผมแต่มันยังไม่ได้สู้พวกแอมป์จิ๋ว 2.0 นะแอมป์จิ๋ว 2.0 เบสมันจะออกแรงกว่านี้นะครับอันเนี้ยแรงแต่ว่ามันทำให้ตัว RL มันมีมิตินะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงเบสของไอตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับอันนี้ทำได้ดีมากนะครับเสียงเบสค่อนข้างที่จะแน่นนุ่มแล้วก็มีความแข็งเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆมันคือเสียงเบสสไตล์ของของ ST21 เลยนะครับผมสไตล์นั้นเลยเหมือนกันเด๊ะๆนะครับผมแล้วไอตัวเนี้ยไอตัว ZK aptX 2 นะครับมันจะได้เบสที่ดังกว่าไอตัว ST21 นะครับสไตล์ของมันก็คือว่าเบสค่อนข้างที่จะแน่นนุ่มแล้วก็แข็งนิดๆนะครับผมมันจะไม่ได้แบบว่านุ่มจ๋าจนฟังแล้วรู้สึกแบบว่าไม่สนุกเลยนะอันเนี้ยมันจะมีความสนุกแล้วก็มีอรรถรสภายในตัวนะครับส่วนความถี่ย่านลึกก็ทำได้ดีนะคางเบสค่อนข้างที่จะลึกดีมากเลยนะครับผมอันเนี้ยขอชื่นชมเลยก็คือว่าตัวเสียงลำโพงซับของแอมจิ๋วตัวเนี้ยผมมองว่าเป็นลำโพงซับตัวหนึ่งเลยนะที่ฟังแล้วค่อนข้างที่จะสนุกใช้ได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าความดังมาในรอบต่ำๆนะครับคุณไม่ต้องเร่งเยอะมันติดมือดีมากนะครับผมมองว่ามันติดมือดีกว่าตัวAS21P นะครับถึงแม้ว่ากำลังมันน้อยกว่านะแต่ว่าการเร่งเบสของไอตัวเนี้ยนะครับคุณไม่ต้องไปรีดเค้นมันเยอะเหมือนในตัว AS21P นะครับ AS21P เขาทำมาให้แบบว่ามันนุ่มมันซอฟต์นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยทำมาดุดันคล้ายๆกับไอตัว JPS J801 เลยนะก็ถือว่าโอเคดีมากครับโอเคสำหรับเรื่องเสียงก็สรุปเท่านี้แหละครับผมเสียงกลางแหลมผมถือว่าโอเคนะอยู่ในเกณฑ์ดีไปทางดีมากเลยครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงซับเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะอันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเกณฑ์ขยายครับเกณฑ์ขยายของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมมองว่าตัว RL Channel กับตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์ค่อนข้างที่จะบาลานซ์ดีมากนะครับผมไม่มีแบบว่าซับดังกว่า RL ดังกว่าซับนะครับไอตัวเนี้ยจูนมาได้ค่อนข้างที่จะดีมาก
แล้วที่สำคัญเลยคือว่าไอตัวเมนวอลลุ่มเนี่ยคุณไม่ต้องไปเร่งเยอะนะครับคุณเร่งแค่ประมาณสัก9 โมง 10 โมงเนี่ยโอ้โหดังมากครับผมไม่จำเป็นต้องถึงเที่ยงเลยคือรอบมาไวสุดๆนะครับขณะที่ผมเทสกับไอตัวเซตลำโพงที่ผมใช้งานเนี่ยปกติผมใช้กับแอมจิ๋วตัวอื่นนะมีแต่ประมาณสักเที่ยงบ่ายโมงประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าไอตัวเนี้ยผมเปิดไม่เกิน 10 โมงนะคือแบบว่าลั่นมากนะครับถ้าใครแบบว่าชอบแอมจิ๋วที่มันแบบว่ารอบต้นจัดๆนะครับผมแอมจิ๋วตัวเนี้ยจะตอบโจทย์มากกับคุณครับผมพวกเรื่องเกณฑ์ขยายก็ไม่ต้องห่วงเลยครับเกณฑ์ขยายมาแรงสุดๆนะครับผมแถมไม่มีปัญหาแบบว่าอันบาลานซ์ RL ดังกว่าซับหรือว่าซับดังกว่า RL เลยนะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนนะครับเสียงรบกวนของแอมจิ๋วตัวเนี้ยเท่าที่ผมได้ไปลองเทสมานะไม่มีเสียงรบกวนเลยนะครับผมอันเนี้ยดีงามมากครับแบ็คกราวด์เงียบสุดๆนะครับผมคือว่าทางวูชิเขาทำกาวมาค่อนข้างที่จะโอเคมากนะปกติถ้ากาวไม่ดีนะครับบางตัวมันจะเกิดอาการแบบว่าเสียงน้อยคางเป็นแบ็กกราวด์หรือว่าจะเกิดอาการเสียงจี่บางกรณีแต่ว่าไอตัว ZK aptX 2เท่าที่ผมได้ไปลองฟังมาประมาณสัก 2-3 วันนะไม่เจออาการเสียงรบกวนเลยครับอันเนี้ยให้ดีงามมากครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องคุณภาพของเสียงโดยรวมนะครับผมมองว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยทำได้ดีทุกย่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นย่านต่ำกลางสูงคือไม่มีย่านไหนที่แบบว่าไม่เด่นเลยนะคือมันเด่นทุกย่านเลยนะเสียงกลางก็ไพเราะสนอหูนะครับผมเป็นเสียงกลางที่แบบว่าไม่หนาเกินไปไม่ใสเกินไปนะครับผมอยู่ในเกณฑ์พอดีแล้วก็ไม่มีอาการแตกผ้าด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงสูงก็ค่อนข้างที่จะสูงใสไม่แสบหูนะครับผมในส่วนของตัวเสียงซับเบสก็ถือว่าสุดยอดดีนะครับผมนุ่มแน่นฟังสนุกนะครับคล้ายๆกับตัว ST21 ผมชอบเบสแบบนี้มากนะแล้วก็ข้อดีถัดมาก็จะเป็นในส่วนตัวลูกเล่นที่เขาให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบลูทูธ QCC 3034ตัวช่องต่ออุปกรณ์เสริมพวกช่องต่อปีใหม่ปีโทนตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกถัดมาก็จะเป็นการถอดเปลี่ยนอัปเกรดตัวอัพแอมนะครับผมสามารถจูนโทนเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนแนวเสียงได้อีกถัดมาก็จะเป็นเนี่ยนะครับพวกคาปาออดิโอเกตก็ใส่มาให้แบบว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ของนิชิคอนแต่ก็ไม่น่าเกลียดครับไอตัวของไต้หวันของตัวไอยี่ห้ออะไรนะเอลลัมนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้แย่เพราะว่าผมผ่านมาหลายตัวแล้วก็ฟังแล้วค่อนข้างที่จะลื่นหูนะครับแล้วก็เนี่ยช่องซับเอาท์เขาก็ยังมีมาให้อีกนะอย่างตัว aptX 1เขาก็ไม่มีนะครับไอตัวเนี้ยเขาก็ใจดีใส่มาแล้วนะครับผมก็โดนผมด่าไปตัวแรกแล้วไอตัว aptX 1เนี่ยทำมาอย่างดีนะครับแต่ว่าไม่มีช่องซับเอาท์ได้ไงนะ ข้อดีคือแบบว่าได้ลูกเล่นจัดหนักจัดเต็มนะครับผมแล้วก็ข้อดีถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับความร้อนก็ไม่มีปัญหาเลยนะคุณเอาไปใช้งานเดิมๆไม่ต้องไปโมระบบอะไรที่มันระบายความร้อนเพิ่มแล้วครับผมมองว่าเดิมๆเนี่ยใช้งานได้ทุกส่วนนะครับผมพวกขดลวดก็ไม่ต้องไปทำให้มันใหญ่ขึ้นครับใช้งานเดิมๆก็ไหวสบายๆแล้วแหละแล้วก็ในส่วนของการกินไฟก็ไม่มีปัญหาครับผมกินไฟน้อยแต่ว่าได้ความดังที่คุ้มค่าดีครับแล้วก็ข้อดีในส่วนของตัวเรื่องสุดท้ายนะก็จะเป็นในส่วนของตัวการปรับเกณฑ์ขยายนะครับปรับความดังนะคือความดังมันมาไวในรอบต่ำนะครับเอาง่ายๆก็คือว่าเราไม่ต้องปรับเยอะนะครับมันก็ได้ความดังที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับผมน่าจะถูกใจหลายคนเลยแหละเพราะว่าหลายคนชอบมากนะครับผมไม่ได้แบบว่าไม่ได้ปรับเยอะแต่ความดังมันมาแล้วนะครับแต่หากว่าคุณเอาไปใช้กับลำโพงดอกเล็กๆคุณจะเจอปัญหานิดนึงนะก็คือว่าคุณเร่งนิดเดียวนะครับผมมันก็ดังแล้วถ้าคุณเร่งเยอะดอกขาดนะครับอันนี้ต้องระวังดีๆนะถ้าคุณใช้พวกลำโพงดอกเล็กๆ3นิ้ว4นิ้วก็แนะนำต่อสักประมาณ8โอห์มเลยก็ดีนะครับเพราะว่าต่อลง4โอห์มน่าจะมีโอกาสดอกขาดได้ง่ายนะอันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับข้อดีก็มีประมาณนี้แหละถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องข้อเสียนะครับเดี๋ยวมาพูดเรื่องข้อเสียเบาๆกันก่อนข้อเสียเบาๆเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Input ที่เขาให้มานะครับผมมองว่า Input ที่เขาให้มาเนี่ยมีมาน้อยไปหน่อยนะครับขาดตัว USB Flash Drive นะครับถึงแม้ว่าเขามีจุดให้เชื่อมต่อตัว USB Flash Drive แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะ
ซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะให้มาตั้งแต่โรงงานตั้งแต่แรกนะครับผมมันจะไม่น่าเกลียดเท่านี้นะอันนี้ถึงแม้ว่าให้จุดมาแต่ผมก็มองว่ามันน่าเกลียดอยู่ดีนะครับน่าจะให้มาแต่แรกเท่านั้นแหละแล้วก็ข้อเสียต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการสลับโหมด Input ครับคือเขาไม่ให้ปุ่มสลับโหมดมาเลยเราต้องไปยกเลิกบลูทูธเองนะครับเราถึงจะใช้งานในตัว AUX ได้เนี่ยผมมองว่าน่าจะมีปุ่มคันโยกมาให้ด้านหน้านะหรือว่าทำปุ่มแบบว่าเป็นแมคานิกมาเลยก็ดีนะครับผมใส่ไว้ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเราก็ไปหาวิธีต่อปุ่มกันเอาเองนะครับแล้วก็ไอ้พวกปุ่มเนี้ยไอ้พวกปุ่ม P-Pause ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเปลี่ยนเพลงไปหน้าถอยหลังเนี่ยจริงๆเนี่ยน่าจะทำเป็นปุ่มแมคานิกมาให้นะไม่น่าทำเป็นในตัวจุดจัมป์มาให้นะครับมันเสียเวลาครับผมน่าจะทำมาให้ตั้งแต่แรกให้มันจบๆนะครับผมสำหรับเรื่องข้อเสียเบาๆก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องข้อเสียแรงๆกันเลยนะครับข้อเสียเรื่องแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเรื่องราคาครับผมมองว่าราคาของแอมจิ๋วตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะโดดสูงไปหน่อยนะครับผมสูงมากเลยแหละเพราะว่าแอมจิ๋วหลายตัวที่ใช้ IC ตัวเดียวกันนะครับกำลัง800วัตต์เท่ากันเนี่ยตัวอื่นอย่างบอร์ดฟ้าซิงค์ทองเขาก็ขายแค่ 1,350 บาทครับแล้วก็ในส่วนตัว JPS J801 ที่เป็นของทางแบรนด์ไทยเราเองเนี่ยเขาก็ขายแค่ 1,650 เองนะไอตัวเนี้ยโดดมาแพงมากครับโดดมา 2,200 เลยคือแพงกว่าเพื่อนราวๆสัก500 กว่าบาทเลยซึ่งมันซื้อแอมจิ๋วได้ตัวหนึ่งเลยนะซื้อ TB21 ได้ตัวหนึ่งเลยนะซึ่งผมก็มองว่ามันราคาค่อนข้างที่จะสูงนะทั้งที่มันแบบว่าได้ฟังก์ชันลูกเล่นคล้ายๆกันนะครับผมถอดเปลี่ยนออฟแอมได้เหมือนกันกำลังขับเท่ากันแต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ดีหน่อยนะครับมันได้คาปาออดิโอเกตเยอะมันได้คาปาสำรองไฟเยอะมันได้หน้าตาที่แบบว่าดูดันนะครับซิงค์ใหญ่กว่าเพื่อนด้วยแต่ว่าราคามันก็โดดมาเยอะนั่นแหละโดดมาจนชนในตัว AS21P นะครับแซง AS21P อีกนะผมจะบอกให้เพราะว่า AS21P เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะครับบางร้านก็ถูกมากนะครับผมน่าเล่นไอ้ตัวนี้ก็ลองแบบว่าลองชั่งใจดูดีๆนะครับสำหรับเรื่องราคานะอันนี้ก็คือข้อเสียที่มันเป็นข้อเสียใหญ่ๆเรื่องแรกนะครับต่อมาดูข้อเสียใหญ่ๆเรื่องสุดท้ายกันเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถทำให้คุณตัดสินใจซื้อแอมตัวนี้หรือว่าไม่ซื้อแอมตัวนี้ได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับแอมตัวนี้เขาจะมีไฟสถานะฟอลต์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งไฟสถานะฟอลต์เนี่ยมันจะสว่างมันจะติดก็ต่อเมื่อมันมีปัญหานะครับซึ่งผมเจอปัญหากับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมเมื่อไฟสถานะตัวนี้ติดนะครับมันจะเจออาการซับตัดบ้าง RL ตัดบ้างนะครับผมการตัดของมันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเร่งไปแล้วมันตัดเลยนะบางทีเปิดเครื่องมามันก็ตัดเลยนะครับผมเสียงซับไม่ออกบ้างเสียง RL ไม่ออกบ้างแล้วบางทีผมเปิดเพลงทิ้งไว้แล้วแบบว่าหยุดเพลงแล้วกำลังเลือกเพลงใหม่เนี่ยบางทีเสียงมันก็ตัดมันก็หายไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวซับหรือว่าตัว L มันจะแบบว่าคะเข้ากันไปนะครับซึ่งตอนที่มันตัดไฟตัวสถานะฟอลต์เนี่ยมันจะสว่างเสมอนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วบางทีเราก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเสียง RL หรือว่าตัวเสียงซับเนี่ยมันไม่ตัดเลยนะแต่ว่าไฟสถานะฟอลต์เนี่ยมันจะติดมันจะสว่างนะครับผมผมก็แปลกใจเหมือนกันครับไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรตอนแรกผมก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูนะว่ามันจะตัดยังไงแต่ว่าบางทีมันก็เป็นบางทีมันก็ไม่เป็นนะครับผมก็เลยเดาใจมันไม่ถูกก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะแต่ว่าบางวันมันเป็นบ่อยบางวันมันก็ไม่ได้เป็นบ่อยนะครับผมก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมซึ่งผมลองหาข้อมูลมาแล้วหลายคนก็เป็นเหมือนกันนะครับที่ใช้ตัวรุ่น aptX 2ตัวนี้นะครับผมเจอปัญหาเหมือนผมเลยไม่ได้แตกต่างจากผมเลยนะครับซึ่งส่วนมากเขาจะเจออาการตัวเสียง RL ตัดกันแต่ว่าผมเนี่ยเจอทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซับหรือตัว RL ตัดสลับกันไปทั่วเลยครับ เดาใจมันไม่ถูกเหลือเกินครับผมแล้วแบบว่าไอตัวลำโพงของผมเนี่ยมันก็ใช้กับแอมจิ๋วหลายๆตัวมันก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าไอตัว RL ผมมันก็ตั้ง8โอห์มนะครับมันก็ไม่น่าจะตัดอยู่แล้วนะแล้วก็ความร้อนมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าผมใช้งานในห้องแอร์นะครับแล้วผมลองวัดอุณหภูมิดูแล้วทุกอย่างแบบว่าเพอร์เฟกต์นะครับไฟก็ไม่ได้ตกไม่ได้เกินนะครับผมปรับแค่38โวลต์ด้วยยังไม่ได้สุดสเปค40โวลต์เลยนะก็ยังเจอปัญหาแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่ๆของแอมจิ๋วตัวนี้เลยนะครับซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นหนูลองยาล็อตแรกๆนะครับผมมันจะมีปัญหาแบบนี้แหละสุดท้ายถ้าหากถามว่าแอมจิ๋วตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวผมมองว่าน่าเล่นนะ
แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับผมเนื่องจากว่ามันเจอปัญหาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับคือปัญหาตัวไฟแสดงสถานะฟอลต์มันติดนะครับแล้วมันจะเจออาการเสียงกลางตัดบ้างเสียงตัวซับตัดบ้างนะครับผมค้าเข้ากันไปครับซึ่งมันใช้งานยากครับผมมองว่ามันจุกจิกมากเลยมันฟังเพลงแล้วมันไม่สนุกนะครับถึงแม้ว่าไอตัวเสียงที่ได้เนี่ยมันจะเพราะมากนะเสียงตัว RL ก็ดีเสียงซับก็ดีนะครับแต่ว่าเจอปัญหาแบบนี้อันนี้ผมก็ต้องขอบอกว่าเบรกไว้ก่อนนะครับรอรุ่นที่เขาแก้ไขมาจากโรงงานก่อนนะซึ่งผมก็บอกทางร้านท่านทรงธรรมแล้วนะครับท่านทรงธรรมก็น่าจะแจ้งทางโรงงานเขาแล้วแหละให้โรงงานเขาแก้ไขมานะครับเดี๋ยวถ้าเขาแก้ไขเสร็จสิ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะโพสต์บอกนะครับผมถึงเวลานั้นคุณค่อยซื้อมาใช้งานก็ได้นะครับแต่ว่าตอนแรกๆมาก็อย่าเพิ่งซื้อก็ดีกว่านะครับผมเพราะว่าซื้อมาใช้งานตอนนี้ค่อนข้างที่จะจุกจิกมากนะผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเอาไปเทสคลิปต่อไปที่เป็นเทสคลิปไอตัวออฟแอมเนี่ยมันจะเทสรอดไหมนะครับเพราะว่ามันเจออาการตัดแบบนี้แหละซึ่งมันหงุดหงิดมากนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวของตัว ZK APTX 2ครับก็ลองตัดสินใจลองชั่งใจดูก็แล้วกันนะครับผมความคิดเห็นของผมก็บอกไปหมดแล้วครับมีเท่านั้นเลยนะประมาณนี้แหละสำหรับคลิปรีวิวถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ nhà